ครับสันติโหลทองครับนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยและปัจจุบันได้รับเกียรติจากเพื่อนๆในเอเชียให้มาเป็นประธานสมาพันธ์กีฬาอิเล็กทรอนิกส์สปอร์ตแห่งเอเชียด้วยครับวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะพูดถึงภารกิจของผู้ชายคนหนึ่งที่ทำหน้าที่พัฒนากีฬาสปอร์ตในประเทศไทยและในเอเชียด้วยกันนะครับสไลด์ที่เรามีมาเนี่ยก็เป็นสไลด์ที่ใช้สำหรับในการประชุมบอร์ดบริหารของสหพันธ์เลยนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะแชร์ประสบการณ์ที่เราทำงานร่วมกันมาอย่างหนักนะครับให้กับชาวเอเชียคนไทยแล้วก็ชาวโลกได้รับรู้นะครับก็เป็นวิชั่นของสมาพันธ์นะครับนั่นก็หมายความว่ารูปแบบการดำเนินงานของสมาพันธ์หรือตัวผมเองและทีมงานทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะอยู่ในสไลด์ชุดนี้นะครับสไลด์ท่านให้เห็นว่ามีทั้งหมดอยู่4วิชั่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือเริ่มจากการทำให้เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้นะครับขับเคลื่อนเราไม่ตกโลกแน่นอนนะครับอีกส่วนหนึ่งเราต้องการบูรณาการสังคมคนในสังคมเนี่ยจะรู้จักเราเข้าถึงเราและเราเข้าถึงสังคมด้วยนะครับส่วนที่3เนี่ยเราก็จะพูดถึงการทำความร่วมมือนะครับส่วนที่4คือเราต้องการที่จะพัฒนาสถานภาพร่วมกันไม่ว่าจะเป็นประเทศต่อประเทศคนต่อคนสโมสรต่อสโมสรหรือระดับ organization นะครับในที่ประชุมได้สรุปแล้วนะครับว่าทั้ง4ข้อเนี่ยเลือกอันดับข้อ4เป็นอันดับที่1เป็น priority แรกเลยครับก็คือเรื่องของการพัฒนาคนนะครับเนื่องจากอะไรครับสหพันธ์หรือสมาคมเนี่ยไม่ใช่บริษัทจำกัดเราเป็นเหมือน non profit แต่เราก็แสวงหา revenue นะครับเราแสวงหารายได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าเราสามารถพัฒนาคนได้ก่อนเป็นอันดับแรกข้อ1ข้อ2ข้อ3เป็นเรื่องง่ายนะครับเป็นเรื่องที่สามารถทำได้โดยทันทีแล้วก็เป็นเหมือนมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินี่คือที่ประชุมของสหพันธ์เอเชียนะครับในที่ประชุมของบอร์ดบริหารสมาพันธ์เอเชียเนี่ยประกอบไปด้วยนะครับตัวแทนจากซาอุดิอาระเบียเกาหลีใต้นะครับฮ่องกงนะครับเวียดนามฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ประเทศไทยด้วยนะครับอุซเบกิสถานก็เข้าร่วมนะครับทางซีเรียก็เข้าร่วมแต่เข้ามาทางออนไลน์นะครับก็เป็นการแชร์ไอเดียกันจะสังเกตดูว่าทำไมต้องเอ่ยชื่อประเทศที่เป็นบอร์ดบริหารนั่นหมายความว่าในสหพันธ์เอเชียเราตั้งผู้บริหารในแต่ละ regional นะครับหมายความว่าในแต่ละโซนเอเชียเรามี5โซนด้วยกันเราจะเลือกมา1ในเป็น1ผู้บริหาร1นายกสมาคมของประเทศนั้นๆในภูมิภาคนั้นแต่ในเซาท์อีสต์เอเชียมีเยอะหน่อยในปีนี้นะครับเนื่องจากประธานสมาพันธ์เป็นชาวเป็นคนที่อยู่ในภูมิภาคนี้การทำงานร่วมกันจำเป็นจะต้องมีผู้ช่วยมากมายนะครับมีคำถามมากมายเหมือนกันนะครับว่าแล้วเราอย่างนี้เราจะทำงานร่วมกันอย่างไรก็คือเราจะรับฟังทุกความคิดเห็นนั่นจะทำให้เกิดการ collaboration สิ่งแรกเลยครับสำคัญรองลงมาเลยถ้าหากเราไม่มีความร่วมมือกันเช่นฉันเป็นประธานคุณต้องฟังฉันอย่างเดียวอย่างนี้ก็สมาพันธ์ไปไม่รอดแน่ๆนะครับมันต่างกับ CEO ถ้า CEO ทำงานอาจจะฟันธงชึบฉับเลยแต่อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงตัวผมเองนะครับผมพูดถึงคนที่เป็น President หรือเป็นประธานสหพันธ์คุณสมบัติอย่างแรกของประธานสหพันธ์ต้องมีก็คือต้องกล้าที่จะรับฟังนะครับต้องแบกภาระแบกทุกความเจ็บปวดไว้ให้ได้นะครับแล้วก็เอาความคิดเห็นของคนอื่นเข้ามาใส่ที่ตัวเองเท่ากับว่าถ้าจะพูดให้ฟังภาษาแบบง่ายๆคือไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นักนะครับต้องแคร์จิตใจผู้อื่นอยู่เสมอนะครับเดี๋ยวสังเกตดูทั้ง4หัวข้อนี้ท่านก็คงจะเราจะไม่ลงดีเทลนะครับแล้วก็ในสไลด์นี้เป็นภาษาอังกฤษล้วนเนื่องจากผมมีความประสงค์อยากจะพูดเป็นภาษาไทยก่อนอย่างแรกก็สไลด์นี้เป็น Open Source เหมือนกันนะครับถ้าอยากได้เดี๋ยวติดต่อนะครับเราจะมอบให้นะครับจากส่วนนี้จะทำให้เกิดภารกิจที่จะตามหลังมามากมายไก่กองทั้งหมดใน8ข้อเนี่ยท่านแทบไม่ต้องอ่านเลยนะครับมันออกมาแค่คำเดียวคือพัฒนาหรือ develop ตรงนี้แหละครับมันคือ soft power ครับทุกท่านสาเหตุที่จะบอกว่าตรงนี้มันคือ soft power คืออะไรอย่างแรกเลยให้ท่านลองจินตนาการนะครับท่านลืมเรื่องคำว่า e-sport ออกไปก่อนถ้าไม่มีเกมไม่มี e-sport e-sport นิยามจากอะไร
นิยามจากการเอาวิดีโอเกมมาแข่งขันพอเราแข่งขันวิดีโอเกมเราใช้ระเบียบที่เป็นทางการที่เป็นยอมรับเป็นมาตรฐานสากลตอนนี้มันเกินจากสากลแล้วเพราะว่าในโลกเนี่ยมีประเทศที่เป็นสมาชิกของสหพันธ์ระดับโลกเนี่ยเกินกว่า100ประเทศและเกือบจะเกิน 90% ของจำนวนประเทศที่มีบทบาทในวงการกีฬาแล้วนะครับนั่นหมายความว่าในเอเชียเนี่ยเรามี45ประเทศนะครับจากสไลด์หน้านี้ท่านจะเห็นว่ามันมีเนี่ยฮะ45ประเทศข้อ1 45ประเทศนะครับผมขอกลับไปนะครับนั่นแปลว่าถ้าเราเอาเกมมาเล่นเอาเกมมาทำกิจกรรมเอาเกมมาทำประกอบเป็นภารกิจอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมานั่นหมายความว่าเราใช้คุณสมบัติของความเป็นมนุษย์คุณสมบัติของความเป็นคนนะครับเราเอาคนเนี่ยมาสร้างเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งขึ้นมาเพราะฉะนั้นพอพูดถึงจุดนี้ปุ๊บเมื่อกี้ผมบอกให้ท่านลืมเรื่อง e-sport คราวนี้ตอนนี้ท่านต้องวางเกมไว้ให้มันอยู่เฉยๆแล้วท่านกลับมาคิดเรื่อง e-sport มันคืออะไรก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ e-sport มันก็คือ innovation มันคือปัญญาประดิษฐ์ของมนุษย์ไม่ใช่ AI ในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับอันนี้มนุษย์เราต่อสู้กับปัญญาประดิษฐ์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เค้นความสามารถของคุณออกมาเค้นคุณสมบัติที่คุณมีออกมาคุณเป็นความโดดเด่นขนาดไหนนะครับคุณเอามาใช้ประโยชน์ได้มากขนาดไหนเนี่ยครับคือพลังนะครับจึงเป็นส่วนหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์ย้อนหลังกลับไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านแพทองธารท่านได้กล่าวไว้ว่าสิ่งใดๆที่จะอยู่ในซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันก็ควรจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆนะครับอีสปอร์ตเนี่ยตอนแรกไม่ได้อยู่ในโผเลยนะครับแต่หลังจากนั้นท่านประธานผมขออนุญาตเรียกท่านแบงค์นะครับท่านประธานแบงค์นะท่านบอกว่าอันเนี้ยมันใช่ในอีสปอร์ตก็กลับมาทบทวนใหม่ก็เข้าไปอยู่ในคณะกรรมการกลั่นกรองใหม่อีกครั้งหนึ่งสามารถที่จะมาต้องใช้คำว่าดีเฟนต์กันเลยทีเดียวนะครับว่ามันใช่เพราะเหตุผลอะไรก็ผมเรียนให้ท่านทราบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับมันคือการพัฒนาครับจากนั้นมาถ้าท่านพัฒนาทุกด้านเลยพัฒนาไปที่อะไรบ้างนะครับพอเราพูดถึงมันเป็นกีฬาอย่างแรกเลย organization ระดับโลกที่ท่านต้องคิดถึงและท่านต้องตามเขาเลยคือโอลิมปิกครับคณะกรรมการโอลิมปิกสากลถ้าท่านไม่รู้จักเขาท่านแต่ว่าท่านยังไม่เข้าในขอบเขตของ e-sport ในสายกีฬานะครับจากนั้นมาท่านต้องบริหารเมมเบอร์มาแล้วนะครับบริหารอีกแล้วนะครับสร้างพลังของสมาชิกนะครับทำให้สมาชิกมีทำยังไงครับให้สมาชิกของเราหรือสมาชิกของท่านมีศักยภาพขึ้นได้การเรียนรู้ครับอยู่ในนี้ด้วยนะครับข้อ7 education เห็นไหมครับเราไม่ได้พูดถึงในห้องเรียนนะครับในบริบทนี้เรากำลังพูดถึงทุกๆประเทศต้องมีผู้ตัดสินเหมือนประเทศไทยทุกๆจังหวัดมีผู้ตัดสินนะครับสร้างบุคลากรขึ้นมาเดี๋ยวจะกลับไปคุยถึงประเทศไทยหลังจากสไลด์ชุดนี้จบแล้วนะครับแล้วเราก็จะต้องมีการคำนึงถึงสเต็กโฮลเดอร์กลับไปเหมือนเดิมครับทำความร่วมมือการเปิดกว้างนะครับสมาพันธ์ไม่สามารถปิดกั้นได้สมมุติว่ามีแบรนด์น้ำดื่มยี่ห้อหนึ่งอยากจะเข้ามาร่วมงานกับเราอันนี้ซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้วนะคุณเอาแบรนด์น้ำดื่มคุณมาตั้งบนโต๊ะแข่งนักกีฬากำลังแข่งเกิดความเครียดเกิดความหิวกระหายต้องการปรับแรงดันโลหิตหรือฟีลลิ่งของเขานะครับจิบน้ำซะหน่อยจิบน้ำซะหน่อยกีฬาทางสมองมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ว่าจะต้องสามารถรักษาสมดุลของร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปเจรจากับบริษัทน้ำดื่มแล้วเอาน้ำดื่มมาเป็นสปอนเซอร์เราที่สามารถทำได้นะครับเราต้องวางแผนในเชิงการตลาดให้ได้จริงๆเราเป็น non profit แต่ถ้าเราปัญญาอ่อนนิดนึง ไม่ได้สนใจเลยว่าเงินจะเข้ามาจากไหนวันๆก็แบมือขอตังค์จากพ่อนั่นหมายถึงรัฐบาลพ่อครับแม่ครับขอตังค์อย่างเดียววันไหนเขาไม่มีตังค์เขาไม่ให้แล้วทำไงครับแสดงว่าเราต้องยืนอยู่บนลำแข้งของเราได้นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ครับซอฟต์พาวเวอร์คือต้องอยู่ด้วยตัวมันเองซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้หมายความว่าจะต้องรับอย่างเดียวนะครับซอฟต์พาวเวอร์เผื่อต้องเป็นคนให้ด้วยซ้ำไปเพราะถ้าเกิดคุณมีดีไม่พอคุณให้เขาไม่ได้จะเรียกว่าคุณมีพลังได้ยังไงถูกไหมครับผมไปหน้าถัดไปนะครับจริงๆก็ยังในดีเทลตรงนี้มีเยอะแยะนะครับอันนี้เรามาดูว่าในภารกิจของโอลิมปิกมีอะไรบ้างครับผมไม่อ่านตามนี้นะครับแต่ผมจะบอกให้โอลิมปิกเนี่ยเขาทำเพื่อเด็กเขาทำเพื่อคนที่ด้อยโอกาสเขาไม่มีเรื่องของช่องว่างระหว่างชนชั้นนะครับคุณจะรวยจะจนคุณต้องได้สิทธิ์แข่งเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันจะเข้าไปสู่การแข่งขันในระดับโอลิมปิกเนี่ยแล้วเกิดคุณบอกต้องรวยเท่านั้นอันนี้ไม่เข้าปรัชญาโอลิมปิกแล้วเท่ากับโอลิมปิกมูฟเมนต์ไม่ตรงกับไดเรกชันนี้ก็ไม่สามารถเข้าได้นะครับเพราะนั้นก็จะสามารถทำให้เกิดคุณจะเข้าใจว่าพอบทบาทโอลิมปิกเริ่มต้นจากจุดนั้นการแข่งขันมันจะเกิดแฟร์เพย์ขึ้นมานะครับซึ่งมันไปอยู่ในดีเทลข้อถัดไป
นะครับกลับมาอันนี้คือเน้นนี่คือเน้นหน้านี้คือเน้นนะครับแล้วท่านก็จะเข้าใจบริบทของความเป็นสมาพันธ์หรือสมาคมกีฬามากขึ้นนะครับข้อแรกเลยคือลองมองย้อนไปนะครับเอาสเกลเล็กหน่อยเอาประเทศไทยนะครับทุกจังหวัดมีผู้ตัดสินแล้วหรือยังถ้ายังไม่มีต้องพัฒนาว่าพัฒนายังไงครับก็สร้างแม่ไก่ขึ้นมาส่งแม่ไก่ไปก่อน1 ตัวแล้วไปไข่ไว้ที่จังหวัดนั้นเอาส่งแม่ไก่บินเครื่องบินไปหย่อนที่ประเทศนั้นประเทศนี้แล้วหลังจากนั้นไข่นั้นก็ฟักเป็นตัวแล้วก็เกิดออกมาเป็นลูกหลานของเราตรงนี้เราเปรียบเทียบในเชิงบริบทของการทำงานนะครับก็คือส่งผู้ที่รู้ไปแชร์ประสบการณ์ให้เขาฟังจากนั้นมาเราก็จะมีผู้ช่วยผู้ตัดสินเลเวล4ไปสอนเลเวล1เลเวล1โตไปเป็นเลเวล2ค่อยๆเติบโตขึ้นไปมันเป็นการเติบโตในแนวตั้งใดๆก็ตามเริ่มต้นเอาแนวนอนก่อนนะครับแผนของสมาพันธ์ก็เหมือนกันในที่ประชุมผมประกาศชัดเจนถ้าเราเพิ่มต้องการพัฒนาในแนวตั้งแต่ว่าต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลเพราะการขึ้นที่สูงเหนื่อยกว่าเดินในที่ราบเราคิดแบบนี้ปรัชญาง่ายๆนะครับจากนั้นมาปุ๊บสหพันธ์เติบโตขึ้นในแนวนอนพอเราเริ่มให้ความรู้กับหลายๆประเทศหลายๆหน่วยองค์กรแสดงว่าเขาจะมีองค์ความรู้เทียบเท่าเราครับเรียกว่าอะไรดีครับถ้าสายเกมเรียก Open Source ถูกไหมครับท่านป๊อกกี้เป็น Open Source นั่นหมายความว่าใครก็จับต้องได้คุณทำอะไรได้แต่ต้องแยกให้ได้ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดก่อนว่าใครเป็น Organization ใครเป็น Buyer ใครเป็นผู้ Supporter ใช่ไหมครับถ้าแยกไม่ได้มันก็แย่งหน้าที่กันมันก็จะทำให้เกิดเทคนิคของคนหรือว่าเกิดความสับสนของประชาชนหรือคนในสังคมว่าตกลงแล้วฉันมีบทบาทเป็นอะไรกันแน่โอเคตอนนี้ทุกคนบอกว่าพี่ครับลุงติครับพี่ติครับผมอยากเป็น e-sport กายผมอยากเป็นคนหนึ่งในวงการ e-sport มีคำถามมากมายตำแหน่งอะไรหาตัวตนให้เจอก่อนพอหาตัวตนเจอปุ๊บคุณก็เข้าสู่วงจรของบุคลากรทางกีฬา e-sport มันก็จะกลายเป็นเข้าสู่ลูปของซอฟต์พาวเวอร์นะครับซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกับสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งนะวันแรกคุณก็เพิ่งเกิดมายังเดินไม่ได้ก็ต้องเรียนรู้ก็ต้องหยอดยาหยอดสารหยอดนมสารพัดอาหารเสริมให้คุณเติบโตขึ้นมาเพราะคุณแข็งแกร่งได้คุณวิ่งได้พอคุณวิ่งได้คุณต่อสู้ได้คุณเผชิญโลกได้พอคุณเริ่มอ่อนแรงคุณกลับไปเป็นคนสอนดิครับคุณไม่ต้องไปสู้แล้วนะครับแก่ๆแล้วก็ต้องพยายามเปลี่ยนไปผมนี่ก็ใกล้แล้ว61แล้วใช่ไหมฮะถัดไปนะครับก็เป็นเรื่องของ business development นะครับอันนี้แบบเบสิกง่ายๆเลยถ้าค่าความเชื่อมั่นต่ำขายยากปรัชญาของสมาคมกีฬาอีสปอร์ตประเทศไทยและสหพันธ์อีสปอร์ตเอเชียในเจเนอเรชันนี้นะครับสร้างความเชื่อมั่นก่อนอย่างแรกนั่นคือการทำแบรนดิ้งการทำแบรนดิ้งคืออะไรครับคือลดความหิวก็หายลงหน่อยนะครับสนับสนุนให้มากขึ้นแต่รู้จักตัวเองไม่ใช่ว่าอยู่ดีเฉือนมือซ้ายเขากินเอ้าหิวข้าวใช่ไหมไม่มีเนื้อเอากินมือซ้ายฉันอีกวันหนึ่งเฉือนมือขวาไปพรุ่งนี้ทำงานยังไงใช่ไหมครับเราต้องรู้จักตัวเองถ้าเกิดเราสามารถ strategy เราสามารถวางแผนในเชิง business development ได้คุยกันนะครับขอบเขตของคุณอยู่ไหนเจอกันตรงกลางถ้าหาจุดเจอตรงกลางได้เนี่ยพันธกิจเกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็สามารถทำเงินได้มูลค่าของตลาดเกมเนี่ยนะครับมันสูง e-sport ยังต่ำอยู่โดยเฉพาะในประเทศไทยและผมเชื่อว่าหลายๆประเทศไม่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะทำให้มันสูงขึ้นได้เพราะว่าอะไรครับคุณหยิบยืมพลังจากคนที่แข็งแกร่งกว่านั่นคือเกมหรือเกมอินดัสทรีนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจถ้าหากรัฐบาลไทยจะวางปักหมุดประธานซอฟต์พาวเวอร์ไปอยู่ฝั่ง develop เกมและทางฝั่ง e-sport มาเป็นเพียงแค่อนุกรรมการและเดินตามหลังของ develop เกมซึ่งอันนี้เป็นถูกต้องแล้วถ้าเอา e-sport นำอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น direction ที่ค่อนข้างจะมีความสับสนนะครับก็ถ้าเราวางแผนได้มีเงินมาได้ปุ๊บก็จบเลยนะครับเงินเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นกำไรนะครับแต่ว่าหมายความว่าเอาไปพัฒนาต่อได้ไปต่อยอดได้นะครับอันนี้ก็บังเอิญอันนี้พูดไปแล้วเราโปรโมทนะครับการโปรโมทเนี่ยไม่ได้หมายถึงการทำโฆษณาอย่างเดียวนะครับมุ่งเน้นเลยนะครับว่าคุณทำอีเวนท์ที่ดีการแข่งขันที่ดีมี
นักกีฬาทุกคนที่เข้ามาแข่งในรายการที่สมาคมจัดหรือแข่งในรายการที่สมาพันธ์เป็นผู้ดำเนินการใบเซอร์ติฟิเคตหรือเหรียญรางวัลนะครับเหล่านั้นจะมี value ด้วยตัวมันเองมันประเมินค่าไม่ได้คุณไปแข่งชิงแชมป์โลกได้รางวัล30 ล้านโอ้โหภาคภูมิใจนะครับคุณแข่งซีเกมแต่แค่เหรียญทองนะบางประเทศไม่มีเงินอัดฉีดประเทศไทยมีเงินอัดฉีดเอเชียนเกมเราก็ได้หลักล้านนะครับซีเกมหลักแสนนะครับแต่ขอโทษนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านเนี่ยผมนายกสมาคมผมเห็นกับตานะครับคุณพ่อคุณแม่ร้องไห้ด้วยความปิติยินดีว่าสุดท้ายลูกฉันที่เล่นเกมทุกวันตอนนี้กลายเป็นฮีโร่ของประเทศสร้างชื่อเสียงให้ได้จากนั้นมาพอเขาประสบความสำเร็จเขาสามารถค้นพบตัวตนว่าเขาเป็นคนที่มีคุณค่าต่อสังคมเขาลดละเลิกแหล่งอะโคจรเขาหยุดหมดเลยด้วยตัวเขาเองมันเป็นกลไกทางธรรมชาตินั่นแปลว่าอะไรครับเขามีการเรียนรู้จากกีฬาอาชีพe-sport จำเป็นต้องได้รับการ recognize จากรัฐบาลจริงๆช้าเกินไปเมื่อ10 ปีที่แล้วจริงๆมันควรจะก่อนหน้านั้นอีก 7-8 ปีเราไม่ได้พัฒนานะ7-8 ปีเสียดายมากแต่มาช้าดีกว่าไม่มาตอนนี้เราเกือบแซงหลายประเทศแล้วนะครับแต่ผมไม่อีโก้นะครับว่าการที่ผมเป็นประธานสหพันธ์เอเชียไม่ได้หมายความว่าผมแซงหน้าใครนะครับแต่เป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าผมทิ้งทุกอย่างในชีวิตผมไปแล้วผมมาทำ e-sport นะครับก็ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เราสามารถที่จะบอกได้ว่าโอ้เราสามารถที่จะใช้ e-sport ให้มันเป็นประโยชน์ได้ในอนาคตนะครับความซื่อสัตย์มันใช้ได้หลายอย่างเอาแค่คำเดียวนะครับเอาแค่คำเดียวถ้าคุณแข่งเกมนะครับมันมีกีฬาบางชนิดที่แข่งแล้วสามารถบอกได้เลยว่ากรรมการผู้ตัดสินเหนื่อยน้อยมากนะครับอันนี้เราไม่ได้พูดถึง e-sport นะกีฬาหลายๆชนิดในโลกนะครับผู้ตัดสินแค่ยืนมองอย่างเดียวนะครับเหมือนกับว่าจับตาดูไว้ว่าคุณเป็นคนดีหรือไม่ดีเท่านั้นเองนะครับที่เหลืออยู่เป็นสปิริตของนักกีฬานะครับเป็นสปอร์ตแมนชีพหรือสปอร์ตอะไรก็แล้วแต่นะครับสปอร์ตก็เช่นกันมีคำถามเยอะแยะเลยก็ในเมื่อผมสมมุติผมเล่นเกมฟุตบอลผมยิงเข้า 3-0 แล้วคุณป๊อกกี้ยิงผมไม่ได้เลยผมชนะ 3-0 ถูกไหมครับกรรมการคือ AI ในเกมถูกไหมครับแล้วทำไมต้องมีผู้ตัดสินอีกเพราะว่าพอเริ่มมีการแย่งชิงเหรียญแย่งชิงชัยชนะแย่งชิงตำแหน่งที่สำคัญในสนามแข่งขันมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกมแพ้ฉันไม่แพ้อันนี้ยอมรับได้เลยครับว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรทุกกีฬามีหมดก็มันเป็นความกระตือรือร้นมันเป็นความหิวกระหายในชัยชนะที่คนที่เข้าแข่งขันอยากได้เป็นทุนเดิมถ้าคุณเป็นผู้จัดการทีมชาติหรือคุณเป็นผู้จัดการสโมสรแล้วคุณส่งทีมคุณไปแข่งผมถามหน่อยถ้าเด็กของคุณเนี่ยไม่ได้อยากชนะส่งทำไมเผลอๆแชมป์แตกไม่ต้องไปถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงความซื่อสัตย์เนี่ยมันก็จะต้องมีอยู่ตรงนี้นะครับคราวนี้ถ้าเกิดมันมีไม่พอล่ะทำไงระบบก็ต้องมาเมื่อกี้บอกแล้วครับ e-sport คือการแข่งขันเอาเกมมาแข่งขันกันมีมาตรฐานสากลมีกติการองรับอันนี้มาเลยอันนี้คือมาเลยครับผู้ตัดสินต้องมีวิทยาฐานะพอสมควรเราต้องการผู้ตัดสินอยู่4แบบ1คือเข้าใจเกม2เข้าใจความเป็นปัจจุบันคืออัปเดตแบบไหนก็ตามฉันตามทันหมดนะครับต้องดูเกมรู้เรื่องครับเกมกำลังสนุกอย่าไปเบรกเกมซีซัวนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าใจแข่งหวาชุลมุนนักกีฬาเอาเปรียบในการเบรกเกมอันนี้ถือว่าพลาดนะครับ โอเคผู้ตัดสินจริงจำเป็นต้องเข้าไปทำหน้าที่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องการผู้ตัดสินที่ไม่ใช่เกมเมอร์ด้วยทำไมเราต้องการอย่างนั้นเพราะว่าถ้าคนที่เล่นเกมเป็นมันก็จะคิดไปในทางเดียวกันหมดแต่ถ้าเรามีอีกฝั่งหนึ่งไอ้คนเนี้ยเล่นเกมไม่เป็นแล้วเราเชิญมาเป็นผู้ตัดสินเขาก็จะตัดสินด้วยวิธีของเขาตรงนี้ครับก็เกิดการเบรนไอเดียกันเกิดขึ้นซึ่งมันจะเกิดขึ้นก่อนการแข่งขันเท่านั้นและออกมาเป็นเขาเรียกว่า technical handbook หรือระเบียบการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นความแฟร์ต้องมีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอยู่ในโลกของ IT เรามี AI เรามีหลายสิ่งหลายอย่างเราสามารถพัฒนาแพลตฟอร์มเราสามารถสร้างสิ่งต่างๆมาเพื่อทำได้อย่างน้อยที่สุดสมมติว่าคุณแบงค์เนี่ย
มักจะใช้เทคนิคที่ได้เปรียบอยู่เสมอนะครับแล้วมันเป็นเทคนิคที่กรรมการไม่ยอมรับเราก็จะโน้ตอย่างน้อยที่สุดนะเราจะรู้ว่าคุณแบงค์เป็นนักกีฬาที่ใช้เทคนิคในการเอาเปรียบสูง เขาจะถูกตัดแต้มในไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างน้อยที่สุดนะครับแต่ผมเข้าใจว่าในอนาคตมันจะสามารถประมวลผลและทำนายได้ว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณแบงค์มาให้ระวังไว้ให้ดีนะครับอะไรประมาณนี้ นะครับก็การพัฒนาระดับภูมิภาคมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ว่าจำเป็นจะต้องมีความเสมอภาคกันยกตัวอย่างว่าเราจะสังเกตดูว่าเอเชียนเกมซีเกมอะไรก็ตามเนี่ยวนเวียนอยู่แถวๆนี้นะครับเซาท์อีสต์เอเชียกี่ประเทศแล้วครับซีเกมก็แค่เซาท์อีสต์ถูกไหมครับแล้วก็ในภูมิภาคอื่นยังไม่มีนะครับพอเป็นเอเชียนเกมปุ๊บก็ไปอยู่ที่หางโจวคือประเทศจีนซะอีกมันก็อยู่ทั้งภาคนี้หมดเลยนะครับทางกลุ่มประเทศตะวันออกกลางนะครับทางกลุ่มอีสต์เวสต์หรือเซนทรัลเอเชียเนี่ยไม่มีนะครับก็เลยทำให้การเลือกเกมที่มันเหมาะสมกับความแฟร์ในแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันขาดน้อยลงไปมันเป็นบทบาทของสมาพันธ์อีสปอร์ตแห่งเอเชียด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องทำความร่วมมือแล้วก็จัดประชุมกันอย่างต่อเนื่องซึ่งในเดือนกันยายนนี้เราน่าจะมีค่อนข้าง 100% แล้วนะครับจริงๆไม่ใช่น่าจะมีขอแก้ไขเราจะมีการประชุมระดับเอเชียและทำเอเชียฟอรัมขึ้นในกรุงเทพมหานครสัปดาห์แรกของเดือนกันยายนนะครับถ้าเราสามารถโปรโมทกิจกรรมเราจนกระทั่งมันดีนะครับมันจะต้องมีคนสงสัยถูกไหมครับไอ้ความสงสัยมันทำให้เกิดองค์ความรู้เพราะว่าไอ้คนสร้างมันต้องคุณเขาเล่าให้ฟังอย่างเช่นวันนี้ผมมาเล่าให้ท่านฟังแต่ท่านอาจจะเก่งกว่าผมแต่ไม่ได้อยู่ในโพสิชันนี้ผมก็ต้องการเรียนรู้จากท่านเหมือนกันในโพสิชันที่แตกต่างกันนะครับแต่ช่วยไม่ได้ตอนนี้มาอยู่ที่ผมคนเดียวผมก็เอาพุทอย่างเดียวใช่ไหมฮะมันก็จะสามารถจะโปรโมทได้ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยนะครับปัจจุบันประเทศไทยเราสอนและเราบรรจุ e-sport เข้าไปเป็นหลักสูตรถึงปริญญาโทแล้วจริงๆตรงเนี้ย2 ปีมาแล้วนะครับปริญญาตรีมีมานานแล้วด้วยแล้วก็เป็นสาขา e-sport เลยทำให้มีนักศึกษาที่ได้รับวุฒิหรือปริญญาบัตรปริญญาตรีไปแล้วนะครับปโทน่าจะปีหน้านะครับมาแล้วถึง2 รุ่นด้วยกันนะครับแล้วก็ยังมีหลายๆคณะไม่ว่าจะเป็นนิเทศศาสตร์หรือจะเป็นคณะ IT หรือคณะ Develop Game ซึ่งสอนเรื่อง e-sport ด้วยเช่นกันนะครับก็เราก็เอาตรงนี้ไปแชร์ให้กับสหพันธ์เอเชียฟังว่าเราอยากให้ทุกประเทศทำอะไรก็ได้ที่คล้ายๆเรานะครับแล้วไปโตไปด้วยกันนะครับจากนั้นมาเราก็คิดว่าการทำงานร่วมกันในระหว่างคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีส่วนได้เสียนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกชนนะครับที่เป็น non-profit หรือเป็นฝั่ง commercial side ก็ต้องทำด้วยกันได้กับสถานศึกษาก็ได้นะครับกับทางรัฐบาลก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้ว e-sport เนี่ยมันสามารถที่จะไปมันมีบริบทคล้ายๆเหมือนแข่งกีฬาชนิดอื่นๆเลยถามว่าสามารถต้านยาเสพติดได้ไหมนะครับเอเชียนเกมตรวจฉี่ทุกเหรียญนะตรวจปัสสาวะนะครับตรวจสารกระตุ้นเช่นเดียวกันเราจัดแข่งในประเทศไทยเราสามารถบอกเขาได้ว่าน้องถ้าน้องเล่นตัวไหนอยู่ต้องเลิกพอเลิกเสร็จปุ๊บเขาจะเข้าสู่วงจรของการลดละเลิกไปในที่สุดอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโอกาสให้กับสังคมขณะเดียวกันปัญหาทะเลาะเบาะแว้งท่านสังเกตดูหลังจากรับรองกีฬาสปอร์ตประเทศไทยปัญหาเด็กมั่วสุมในร้านเกมหายไปเพราะอะไรครับเพราะมันมีข้อจำกัดอยู่ว่าถ้าคุณเล่นเกมเยอะเกินไปเนี่ยมันไม่ดีนะครับก็โดยรวมๆแล้วต้องจุดไฟให้ติดนะครับมันก็เข้าข่ายไปนะครับว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกสไลด์ทุกหน้าที่เกิดขึ้นมาเราสามารถที่จะทำให้มันจุดติดได้นะครับตรงนี้ครับมันก็เป็นสามารถที่จะบอกได้ว่ามันมาจากอินโนเวชันบ้างมาจากการพัฒนากำลังคนบ้างมาจาก power บ้างแล้วแต่คุณจะคิดนะครับแต่ทั้งหมดเลยอย่างที่ผมบอกในสไลด์หน้าที่2ขึ้นอยู่กับการ develop ครับถ้าคุณพัฒนาไม่เป็นคุณก็ไม่สามารถดัน e-sport ตรงนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมๆแล้วนะครับโดยรวมๆแล้วผมคิดว่าภารกิจของ e-sport ในประเทศไทยนะครับและในเอเชียนะครับเราน่าจะมีบทบาทมากขึ้นอย่างน้อยที่สุดอย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าในอีกไม่กี่วันเนี่ยจะมีการประชุมระดับเอเชียซึ่งหลายๆประเทศจะเข้ามาในประเทศไทยซึ่งบางคนไม่เคยมาด้วยซ้ำไปเขาอาจจะค้นพบว่าประเทศไทยเรามีอะไรดีนะครับแล้วก็เราในฐานะของประเทศไทยเราผลักดันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เราก็คงจะเอาตรงนี้เป็นจุดขายอันหนึ่งที่รัฐบาลไทยสนับสนุนทุกอย่างที่จะทำให้เกิด
ภารกิจใหม่ๆพันธกิจใหม่ๆเศรษฐกิจใหม่เศรษฐกิจ e-sport เป็นหนึ่งในเศรษฐกิจเติบโตเร็วของประเทศไทยด้วยนะครับก็โอกาสหน้าผมหวังว่าผมจะได้เวลาประมาณ60 นาทีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ